ครับสวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะแนะนำวิธีการตั้งค่าสัญญาณ Input แล้วก็ตั้งค่าย่านการวัดนะครับของ Data Logger AR200 ครับนะครับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็ให้ไปดาวน์โหลดจากเว็บ Omega นะครับเข้าไปดูที่เมนูสินค้าเครื่องบันทึกข้อมูลแล้วก็เลือกไปที่ AR200 นะครับจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่2โปรแกรมแรก ARSoft CFG เป็นโปรแกรมที่ใช้เชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับ AR200 นะครับส่วนโปรแกรมที่2 ARSoft Log เป็นโปรแกรมที่ใช้ดูค่าที่ AR200 เนี่ยมันบันทึกได้ที่เวลาต่างๆรวมถึง Export ไฟล์ได้ด้วยนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็ให้ติดตั้งในคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับโดยก่อนใช้งานครับจากนั้นให้เราเปิดโปรแกรม ARSoft CFG ขึ้นมานะครับเพื่อทำการคอนฟิกตัว AR200 กับคอมพิวเตอร์นะครับจากนั้นให้เราคลิกไปที่ Add Configuration ก่อนนะครับเพื่อเพิ่มให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันรู้ว่าจะเชื่อมต่อกับโปรเจกต์ตัวไหนหรือว่าเชื่อมต่อกับ Data Logger ตัวไหนอยู่นะครับนะครับ Your device name เนี่ยจะเป็นช่องที่ไว้ใส่ชื่อโปรเจกต์ผมจะลองตั้งชื่อโปรเจกต์ของผมเป็น Temperature Sensor 1นะครับส่วน device type เนี่ยจะให้เราเลือกรุ่นของ Data Logger ที่เราใช้อยู่นะครับเราใช้เป็น AR200 นะครับส่วน connection type เนี่ยเราใช้การเชื่อมต่อแบบ USB นะครับส่วน Broadcom เนี่ยจะเป็นช่องที่สาย USB เราเนี่ยเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับจะขึ้นมาอัตโนมัติเลย1ตัวให้เราคลิกเลือกไปเลยจากนั้นกดโอเคครับจากนั้นสังเกตที่ช่อง configuration นะครับจะเห็นได้ว่าจะเป็นชื่อโปรเจกต์ที่เราเพิ่ง add configuration เข้าไปเมื่อกี้นะครับจากนั้นให้เรากด connect เลยครับเมื่อการเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยก็จะปรากฏหน้าต่างที่มีตัวอักษรสีเขียวนะครับโดยถ้าเราต้องการตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆใน AR200 เนี่ยให้ไปเลือกที่พารามิเตอร์ครับจากนั้นจะมีช่องให้เรากรอกรหัสซึ่งตัวรหัสที่ทางโรงงานเขาตั้งไว้เนี่ยคือเลข1 4ตัวนะครับซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยจะไปตั้งรหัสใหม่ในภายหลังก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยจำรหัสที่ตั้งใหม่ไม่ได้มันจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นรหัสพื้นฐานที่โรงงานเขาตั้งไว้แล้วนะครับกรอกเลยครับ1 4ตัวจากนั้นรอสักครู่นะครับนะครับส่วนการตั้งค่าสัญญาณ Input เนี่ยให้เข้าไปเลือกที่ Input Configuration นะครับทีนี้ก็จะปรากฏให้เราเห็นอยู่2 Channel ผมจะลองตั้งค่าให้ดูเพียง1 Channel นะครับอีก Channel ที่เหลือเนี่ยก็เหมือนกับ Channel ที่ผมตั้งให้ดูเลยโดยสัญญาณ Input เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับที่ Input Type นะครับสัญญาณ Input เนี่ยก็เลือกได้หลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นRTD ชนิด PT 100 Nickel 100หรือว่าเป็นสัญญาณ Thermocouple Type ต่างๆนะครับเช่น Type J Type K Type S Type B เป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นสัญญาณไฟฟ้าอย่างเช่นสัญญาณ420มิลลิแอมป์หรือว่าสัญญาณ0ถึง20มิลลิแอมป์เป็นต้นนะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นสัญญาณ420มิลลิแอมป์นะครับส่วนการตั้งค่าย่านการวัดเนี่ยก็เป็นค่า min ค่า max นะครับค่า min เนี่ยให้เข้าไปตั้งที่ bottom of indication length นะครับส่วนค่า max เนี่ยให้เข้าไปตั้งที่ top of indication length นะครับซึ่งค่า
ย่านการวัดเนี่ยลูกค้าก็ให้ดูที่ตัวเซ็นเซอร์ที่คุณลูกค้าเนี่ยต่อเข้ากับ Data Logger ก่อนนะครับว่ามีย่านการวัดเท่าไหร่แล้วเราก็ตั้งย่านการวัดตามนั้นเลยในที่นี้ผมจะลองสมมุติย่านการวัดเป็น0 ถึง 250นะครับเมื่อแก้ไขค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กด Submit Change นะครับครับส่วน dot position and resolution นะครับเป็นการตั้งค่าทศนิยมนะครับซึ่งค่าทศนิยมเนี่ยต้องสัมพันธ์กับย่านการวัดด้วยในที่นี้ผมตั้งย่านการวัดสูงสุดเป็น250นะครับตัวทศนิยมเนี่ยก็จะสามารถตั้งได้สูงสุดเท่ากับ1นะครับเป็น1ตำแหน่งเพราะว่าตัวดิสเพย์ของ AR200 เนี่ยแสดงตัวเลขได้ทั้งหมด4ดิจิตคือ250เนี่ยก็ปาไป3ดิจิตแล้วนะครับถ้ารวมกับทศนิยมอีก1ตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็น4ดิจิตพอดีทีนี้ส่วนอีกค่าหนึ่งที่เราควรให้ความสนใจนะครับคือ offset calibration offset calibration เนี่ยเป็นค่าที่เราไว้ปรับเทียบตัว display ที่ data logger มาแสดงได้เนี่ยให้มันตรงกับตัวค่าที่เราสอบเทียบอย่างเช่นเราสอบเทียบที่ค่า100นะครับแต่ตัว data logger เนี่ยมันแสดงได้99ก็ให้เรากรอกช่อง offset calibration เท่ากับ1นะครับเพื่อให้ตัว display ของ AR200 เนี่ยมันเท่ากับ100นะครับเพื่อให้ตรงกับการสอบเทียบจะทำเป็นปีละครั้งนะครับที่ฟังก์ชัน offset calibration นะครับเมื่อเราปรับแก้ค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กด submit change นะครับจากนั้นกด close ครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ